เวลานอนด้วยกันสิ่งเดียวที่กลัวคือเสียงกลกับเสียงนอนกลัวสุดๆมีอัดไว้อยู่เดี๋ยวผมให้ฟัง จริงเหรอ เพราะตอนไปอิตาลีต้องอัดไว้เป็นหลักฐาน เป็นหลักฐาน เขามีหลายเสียงมาก พอหัวถึงหมอนปุ๊บ5 วิจะมาอย่างนี้ก่อนเป็นเมโทรนอม ไม่เกิน5 นาทีจะแบบไอ้ที่หนักสุดก็คือโชก เบอร์